บ้าง ตั้งแต่เกิดมา ใครไม่เคยรดน้ำมนต์ ใครไม่เคยสะเดาะเคราะห์ ใครไม่เคยต่อชะตา ใครไม่เคยเสริมดวง ตรงนี้อาจจะมีน้อย แต่น้ำมนต์นี่มีเยอะ ฝ้ายผูกแขน ฝ้ายผูกคอ เรามีกันมานาน ได้กำลังใจชั่วครู่ชั่วยาม แล้วก็ผ่านไป ถ้าเราทำไม่ดี ไปฆ่าคนมา สะเดาะเคราะห์ไปสิ รดน้ำมนต์ไปสิ เสริมดวงไปสิ ไปไหน คุก ตาราง ถ้าเล่นการพนันมั่วสุมอบายมุข ว่าไปเถอะ พิธีกรรมจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ว่าไปเถอะ ความฉิบหายน่ะมีแน่นอน แต่ถ้าโยมอยู่อย่างเนี้ย เข้าวัดรักษาศีล ได้มากได้น้อยก็